สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพาคุณย้อนวานๆไปสู่หนังโปรดที่เคยอยู่ในความทรงจำของคุณกันค่ะคุณเคยสงสัยไหมคะว่าราคาของประชาธิปไตยมันแพงแค่ไหนสำหรับพวกเรา มันอาจจะหมายถึงเวลาที่เสียไปในการเดินทางไปคูหาแต่สำหรับที่นี่ในมุมมืดของฟิลิปปินส์ในปี 2007หนึ่งเสียงที่คุณกาลงไปอาจต้องแลกมาด้วยหนึ่งชีวิตของใครบางคน วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ความบ้าคลั่งของภาพยนตร์ที่ชื่อว่าบาโลตาค่ะ หนังที่ไม่ได้มีแค่เรื่องการเมืองน่าเบื่อแต่เป็นหนังระทึกขวัญเอาตัวรอดแบบ Survival Thriller ที่จะทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าคุณเป็นแค่ครูประถมตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จู่ๆถูกใส่กุญแจมือล่ามติดกับหีบเหล็กหนักอึ้งข้างในหีบนั้นไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองแต่มันคือผลคะแนนเลือกตั้งที่มาเฟียทั้งเมืองกำลังตามล่าคุณหนีเข้าป่าโดยมีมือปืนไล่ตามหลังต่อให้คุณปวดเยี่ยวแค่ไหนคุณก็หยุดวิ่งไม่ได้เรื่องราวของครูเอมมี่จะจบลงที่ความยุติธรรมหรือความตายแล้วทำไมหนังเรื่องนี้ถึงกลายเป็นกระแสที่ตบหน้านักการเมืองได้แรงที่สุดในรอบปีเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราไปแกะรอยเลือดที่อยู่บนบัตรเลือกตั้งพร้อมกันเลยค่ะ ย้อนกลับไปทำความรู้จักกับสนามรบของเรากันก่อนค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 2007 ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ไร้ชื่อ แต่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดของการแย่งชิงอำนาจ ที่นี่การเลือกตั้งไม่ใช่หน้าที่พลเมือง แต่มันคือสงครามระหว่างปีศาจสองตน ฝั่งแรกคืออีดัลโกนายกเทศมนตรีหญิงคนปัจจุบัน ผู้ทรงอิทธิพลที่ทำตัวเหมือนมาเฟีย เธอเป็นเจ้าของธุรกิจแทบทุกอย่างในเมือง และขึ้นชื่อเรื่องการกดขี่ลูกน้อง ซึ่งรวมถึงเพื่อนๆของนางเอกเราด้วย ฝั่งที่สองคืออิตราลีน อดีตดาราหนุ่มรูปหล่อที่ลงสมัครด้วยภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่ ขายฝันว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเมืองนี้ แต่เบื้องหลังกลับซ่อนความเน่าเฟะไว้ไม่แพ้กัน และคนกลางที่ต้องมารับเคราะห์ก็คือครูเอมมี่รับบทโดยมาเรียนริเวราแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อาศัยอยู่กับลูกชายชื่อเอนโซเธอเป็นครูตรงฉินที่ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมการคุมหน่วยเลือกตั้งในโรงเรียนของเธอเองแต่การเลือกตั้งครั้งนี้มันเดือดผิดปกติค่ะมีการซื้อเสียงมีอันธพาลที่นำโดยนายมิกซ์ออกอาละวาดไล่ฆ่าคนและขโมยหีบบัตรจนกระทั่งสุดท้ายเหลือเพียงหีบจากหน่วยของครูเอมมี่เพียงใบเดียวที่ยังนับคะแนนไม่เสร็จและมันกลายเป็นตัวชี้ชะตาว่าใครจะได้ครองเมืองนี้ เจ้าหน้าที่กกต.จึงสั่งให้ย้ายหีบนี้ไปที่ศาลากลาง และเพื่อความชัวร์ผอ.โรงเรียนจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด นั่นคือการล็อกกุญแจมือล่ามข้อมือของครูเอมมี่ให้ติดกับหีบเหล็กใบนั้น โดยมีเพื่อนครูชื่อวักซ์อาสานั่งรถไปเป็นเพื่อน หารู้ไหมว่านั่นคือการเดินทางสู่ขุมนรกค่ะ เมื่อรถเคลื่อนออกไปได้ไม่นานท่าแท้ของคนก็เปิดเผย เจ้าหน้าที่กกต.ที่นั่งมาด้วยพยายามยัดเงินสินบนให้เอมมี่และวักซ์แลกกับการส่งหีบใบนี้ให้เขา แต่เมื่อทั้งสองคนปฏิเสธ เจ้าหน้าที่เลวคนนั้นก็ชักปืนออกมา ปั้ง เขายิงวักซ์เสียชีวิตทันที วินาทีแห่งความเป็นความตาย เอมมี่ไม่มีอาวุธ มีแค่หีบเหล็กที่ล่ามติดมือ เธอตัดสินใจเหวี่ยงหีบไปนั้นฟาดเข้าที่หัวของเจ้าหน้าที่กกต.อย่างจัง ฟาดซ้ำๆจนมันแน่นิ่งไป นี่คือฉากที่สลดหดหูมากค่ะ อุปกรณ์ที่ควรจะใช้เก็บเสียงบริสุทธิ์กลับกลายเป็นอาวุธฆ่าคนเพื่อเอาตัวรอด เอมมี่หนีลงจากรถแอบติดรถบรรทุกชาวบ้านไป แต่ก็ต้องรีบกระโดดหนีเข้าป่า เพราะเธอแอบได้ยินตำรวจที่ด่านตรวจคุยกันว่าให้ปิดข่าวเรื่องการตายของวักซ์และเจ้าหน้าที่คนนั้น ชัดเจนเลยค่ะว่าตำรวจทั้งเมืองนี้เป็นพวกเดียวกับคนร้ายไปหมดแล้ว ในขณะที่เอมมี่หนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในป่า หายนะก็พุ่งไปหาครอบครัวของเธอ เอนโซลูกชายของเธอที่อยู่กับญาติชื่อเมลิซาและลูกพี่ลูกน้องชื่อจิมโบถูกตำรวจเลวสองนายคือโมราเลสและปาสเตอร์บุกเข้าจับกลุ่ม เอนโซถูกจับเข้าคุกแต่ฝันร้ายที่แท้จริงไปตกอยู่ที่จิมโบกับเมลิซาค่ะ ไอ้มิกซ์
หัวหน้าแก๊งอันธพาลจับตัวทั้ง2 คนไว้เป็นตัวประกัน เพื่อบีบให้เอมมี่บอกว่าตอนนี้เธอหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งขณะนั้นเอมมี่ที่แอบโทรหาลูกชายอยู่พอดี เธอทำได้แค่ฟังเสียงผ่านโทรศัพท์เท่านั้นเอง จิมโบพยายามสู้ เขาคว้ามีดแทงมิกซ์เพื่อปกป้องเมลิซาแต่สู้แรงโจรไม่ไหว เสียงปืนดังขึ้น ปั้ง ปั้ง มิกซ์ยิงทั้งจิมโบและเมลิซาตายคาที่ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเอมมี่ที่ดังลั่นป่า ความเจ็บปวดเปลี่ยนครูผู้อ่อนโยนให้กลายเป็นปีศาจ หลังจากนั้นเมื่อเธอได้เจอกับมิกซ์ในป่า เธอไม่ลังเลที่จะใช้ปากกาแทงเข้าที่คอหอยของมัน และถีบมันตกหน้าผาไปสู่ความตาย ตัดกลับมาที่เอนโซ ตำรวจเลวแปสเตอร์เจอโทรศัพท์ที่เอนโซซ่อนไว้ มันจัดฉากการประหารชีวิตหลอกๆ โดยโทรหาเอมมี่ให้ได้ยินเสียงลูกชายกำลังจะถูกฆ่า เพื่อทรมานจิตใจเธอเล่น แต่ในจังหวะที่แปสเตอร์กำลังจะเหนี่ยวไกจริงๆ ปั้ง กระสุนนัดนั้นกลับพุ่งเข้าใส่หัวของปาสเตอร์เอง คนที่ยิงคือโมราเลสตำรวจอีกนายหนึ่งค่ะ โมราเลสสารภาพกับเอนโซว่าที่เขาช่วยไม่ใช่เพราะเป็นตำรวจดี แต่เพราะเขาเป็นอดีตลูกศิษย์ของครูเอมมี่ และครูเอมมี่เป็นคนเดียวที่ยอมรับในเพศสภาพของเขาว่าเป็นเกย์ในวันที่สังคมรังเกียจ ตรงนี้ลึกซึ้งมากค่ะ ในระบบที่เน่าเฟะบุญคุณส่วนตัวกลับศักดิ์สิทธิ์กว่ากฎหมาย เอมมี่ที่คิดว่าลูกตายแล้วและเข้าใจผิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของนายกอิดัลโก เธอจึงแบกหีบไปหาอิดราลีนดาราหนุ่มคู่แข่งที่คฤหาสน์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แล้วโลกทั้งใบก็ถล่มลงตรงหน้า เมื่ออิดราลีนพยายามติดสินบนเธอแลกกับหีบ เอมมี่จึงตาสว่างทันทีว่าอิดราลีนนั่นแหละคือคนบงการเรื่องแย่งชิงหีบทั้งหมด เพราะเขารู้ว่าคะแนนในหีบนั้นจะทำให้เขาแพ้ เขาจึงต้องทำลายมันทิ้ง เอมมี่ต้องงัดมันยาหญิงครั้งสุดท้าย แกล้งเยินยออิดาลีนเพื่อถ่วงเวลา จนกระทั่งเอนโซและโมราเลสปลุกระดมชาวบ้านให้บุกเข้ามาช่วยได้ทัน บทสรุปของเรื่องนี้ตลกร้ายยิ่งกว่าละครตลกค่ะ ผลคะแนนในหีบถูกเปิดเผย และมันยืนยันว่าอิดัลโกนายกหญิงจอมโกงคนเดิมเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง อิดาลีนดาราหน้าไหว้หลังหลอกถูกจับเข้าคุก อิดัลโกเดินเข้ามาขอบคุณเอมมี่ที่ช่วยรักษาหีบไว้ แต่เอมมี่ไม่ได้ยิ้มรับ เธอจ้องหน้าอาชญากรในคราบนักการเมือง แล้วยื่นคำขาดด้วยความแค้นว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อแก แต่ถ้าแกยังกดขี่ลูกน้องและคนงานเหมือนหมูเหมือนหมาอีก ฉันนี่แหละจะเป็นพยานแฉว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันโสมมแค่ไหน อิดัลโกจำใจต้องยอมรับข้อเสนอ หนังตัดภาพไปที่การเลือกตั้งครั้งต่อไป อิดัลโกถูกสั่งพักงานเพราะคดีคอร์รัปชันเรียกว่ากรรมตามทัน ส่วนอิดาลีนก็ยังหน้าด้านลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ทั้งที่อยู่ในคุก เอมมี่ในฐานะครูใหญ่มองดูวงจรอุบาทนี้ แล้วทำได้เพียงสบทคำหยาบออกมา เป็นคำสบทที่ดังก้องแทนใจคนทั้งประเทศ ดูจบแล้วหายใจกันทั่วท้องไหมคะ สิ่งที่บาลอต้าทิ้งไว้ให้เราขบคิดมันลึกซึ้งกว่าแค่หนังหนีตายค่ะ ประเด็นแรก กุญแจมือและหีบเหล็ก นี่คือสัญลักษณ์ที่ฉลาดมากค่ะ กุญแจมือคือภาระหน้าที่ของข้าราชการตัวเล็กๆ หรือประชาชนอย่างเราที่ถูกล่ามไว้กับความถูกต้อง ในขณะที่คนมีอำนาจไม่เคยต้องแบกรับอะไรเลย น้ำหนักของหีบที่เอมมี่แบกมันคือน้ำหนักของประชาธิปไตยที่แลกมาด้วยเลือดและคราบน้ำตาจริงๆค่ะ ประเด็นที่ 2 กับดักปีศาจสองหน้า หนังเตือนสติเราแรงๆว่า อย่าเพิ่งเชื่อภาพลักษณ์ที่สวยหรู อิดราลีนคือตัวแทนของนักการเมืองรุ่นใหม่ที่ขายฝันเก่ง แต่เนื้อในอาจเน่าเฟะกว่าคนเก่า มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองทุกครั้งก่อนกาบัตรว่า เรากำลังเลือกคนดีจริงๆ หรือเราแค่กำลังเลือกปีศาจที่เลวน้อยกว่า สุดท้ายนี้เราอยากฝากข้อความทิ้งท้ายไปถึงใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือประชาชน พวกคุณอาจจะใช้เงินซื้อเสียงได้ อาจจะใช้ปืนสั่งให้คนเงียบได้ หรือใช้อำนาจล่ามกุญแจมือความถูกต้องเอาไว้ แต่จำไว้เถอะค่ะ ว่าน้ำหนักของหีบเลือกตั้งที่พวกคุณดูถูก มันบรรจุความแค้นและความหวังของคนที่พวกคุณเหยียบย่ำเอาไว้
และเมื่อไหร่ที่มันระเบิดออกมา ต่อให้พวกคุณจะมีอำนาจล้นฟ้า ก็ไม่มีแผ่นดินไหนให้พวกคุณซุกหัวนอน เพราะหีบเลือกตั้งไม่ได้มีไว้เพื่อพาคุณเข้าสู่สภา แต่มันมีไว้เพื่อตะโกนบอกว่า ประชาชนคือเจ้าของบ้าน และพวกคุณเป็นแค่แขกที่นิสัยเสียเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าหนึ่งเสียงของคุณมีค่าพอที่จะแลกด้วยชีวิตแบบครูเอมมี่ไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะคะ แล้วมาร่วมเดินทางไปในโลกภาพยนตร์กับเราในคลิปต่อไป เราจะพาคุณย้อนวานๆไปสู่หนังโปรดที่เคยอยู่ในความทรงจำของคุณค่ะ เพราะนี่คือช่องที่รวมทุกความสนุกให้เธอดูได้รู้ทุกบทบาทจากจอเงินสู่จอใจ